วันนี้จีน่าพามาเดินรองเท้าอันนี้เป็นร้านเรื่องแสงค่ะว้าวของจริงเรื่องแสงอยากได้เรืองแสง4 ห่อ100ร้านอะไรคะ ร้านเรื่องแสงค่ะ4 ห่อ100เรืองแสงทั้งหมดเลยนี่กำไรอันนี้ชอบมากเลยมันจ้องตาจีน่าดูเป็นหนูอันนี้เป็นหนูแล้วดูเป็นกระต่ายจ้องตาจีน่าแบบได้โปรดรับฉันกลับไปทีอันนี้น้ำตาลเลยเป็นอะไรคะลูกมันต้องตาแบบได้โปรดรับฉันกลับไปทีอ๋อได้จริงจังบอกว่าไงรับฉันกลับไปทีให้รับฉันกลับไปทีเหรอรับฉันกลับไปทีจีน่าเลือกได้นะว่าจีน่าจะเป็นน้องเก่งมาชิวนกด้วยแม่ที่สระให้นะอาหารหมาแล้วก็ต้องซื้ออันนี้มันจะได้กัดเอาไว้ให้หมากัดแล้วเหรอสำหรับคลิปนี้จีน่าต้องขอฝากช่องจีน่ารีวิวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย